ทางแยกต่างระดับบางปะอินมีการปรับปรุงครับโดยส่วนมากแล้วจะเน้นไปที่สะพานตัวนี้นั่นเองครับสะพานตัวนี้เป็นสะพานตัวใหม่ที่จะสร้างเชื่อมไปยังสายเอเชียขึ้นภาคเหนือโดยที่ว่าสะพานตัวนี้จะแบ่งเบาภาระของสะพานในปัจจุบันซึ่งจะรับรถมาจาก2ทางหลักๆซึ่งล้วนก็มีปริมาณการจราจรที่สูงนั่นก็คือรถที่มาจากสระบุรีที่ต้องการจะไปวงแหวนตะวันตกแล้วก็รถที่มาจากวงแหวนตะวันออกที่ต้องการจะขึ้นเหนือทางสายเอเชียครับซึ่ง2ทางนี้มันจะมารวมกันตรงนี้ครับมันจะใช้สะพานร่วมกันซึ่งสะพานในปัจจุบันมันเป็น2เลนแคบๆครับไม่พออยู่แล้วดังนั้นสะพานตัวนี้จะช่วยได้เยอะครับโดยที่ว่าสะพานตัวนี้มันจะช่วยแยกการจราจรที่ต้องการจะไปวงแหวนตะวันตกให้แยกออกจากการจราจรที่จะขึ้นภาคเหนือทางสายเอเชียแต่มันก็มีปัญหาอยู่ครับเมื่อดูแผนที่แล้ว2ทิศทางการจราจรนี้ต้องมาไขว้กันครับผมเกรงว่าในอนาคตถ้ารถมากกว่านี้รถจะติดครับแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังดีอยู่ครับเพราะมันยังมีพื้นที่ในการจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเพื่อจะขึ้นสะพานอยู่แต่ถ้าในอนาคตรถเยอะมากกว่านี้ผมว่าคุณจะสร้างสะพานเชื่อมต่อโดยตรงจากวงแหวนตะวันออกไปยังสายเอเชียครับสะพานตัวนี้จะวิ่งอยู่บนเกาะกลางระหว่างทางขนานกับทางหลักครับยังมีอีกจุดหนึ่งที่มีการปรับปรุงนะครับนั่นคือจุดเชื่อมสายเอเชียกับถนนพหลโยธินแต่เดิมเนี่ยครับสายเอเชียมันจะเข้าทางขนานแล้วค่อยไปหาทางเข้าทางหลักอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้นะครับมีการปรับปรุงโดยที่ว่าทางขนานจะวิ่งอีกฝั่งหนึ่งของสายเอเชียแล้วสายเอเชียสามารถเข้าทางหลักได้ตรงๆเลยครับและนั่นคือทางแยกต่างระดับบางปะอินครับขอบคุณที่รับชมครับ